สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่านและนี่คือบทเรียนแรกของรายวิชาพยาบาลรุ่นใหม่กับภารกิจพิชิตการติดเชื้อในสถานพยาบาล Next Gen Nurse and the Mission to Conquer Healthcare Associated Infection หรือ HAI สำหรับบทเรียนนี้นะคะมีชื่อว่าเข้าใจ HAI จากการพาสายสวนซึ่งทุกคนจะได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับความหมายสาเหตุและปัจจัยตลอดจนการวินิจฉัย HAI จากการพาสายสวนต่างๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นตอนที่ 1ซึ่งจะเน้นเนื้อหาเกี่ยวกับความหมายสาเหตุและปัจจัยการเกิด HAI ค่ะอันดับแรกนะคะเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าการติดเชื้อในสถานพยาบาลหรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อว่า HAI ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆในงานพยาบาลและสาธารณสุขค่ะแล้ว HAI คืออะไรกันแน่ง่ายๆเลยนะคะ HAI คือการติดเชื้อที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนานกว่า 2 วันปฏิทินค่ะมาดูที่ไทม์ไลน์นี้กันนะคะถ้าเป็นการติดเชื้อที่ผู้ป่วยมีมาตั้งแต่ก่อนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหรือที่เราเรียกว่า present on admission หรือ POA หรือการติดเชื้อตั้งแต่แรกรับนั่นเองนะคะเราจะนับเป็น Day 1 และ Day 2 ของการเข้าในโรงพยาบาลค่ะแต่ถ้าเป็นการติดเชื้อที่พัฒนาขึ้นมาในระหว่างที่ผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลตั้งแต่ Day 3 หรือ Day 4 เป็นต้นไปอย่างที่เราเห็นในไทม์ไลน์นี้นี่แหละค่ะคือที่เราเรียกว่า Healthcare Associated Infections หรือ HAI หรือการติดเชื้อที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลนั่นเองค่ะการติดเชื้อในสถานพยาบาลหรือ HAI นั้นมีอยู่หลายประเภทเลยค่ะแต่สำหรับรายวิชานี้เราจะเน้นไปที่ HAI ที่เกิดจากการคาสายสวนต่างๆในร่างกายเพราะ HAI กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่พบบ่อยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยและมักเกี่ยวข้องโดยตรงกับหัตถการที่เราในฐานะพยาบาลต้องให้การดูแลผู้ป่วยและเป็นประเภทที่เราสามารถป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพหากเรามีความรู้และปฏิบัติตามหลักการอย่างถูกต้องค่ะแล้ว HAI ที่สัมพันธ์กับการคาสายสวนมีอะไรบ้างวันนี้จะพาไปรู้จักกับ3ชนิดหลักๆค่ะ 1. CLABSI Centralized Associated Bloodstream Infection คือการติดเชื้อในกระแสเลือดที่สัมพันธ์กับการคาสายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการรักษาผู้ป่วยวิกฤต 2. VAP หรือ Ventilator Associated Pneumonia คือภาวะปอดอักเสบติดเชื้อที่สัมพันธ์กับการใช้เครื่องช่วยหายใจมักพบในผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเป็นเวลานานซึ่งทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างค่ะและ 3. CAUTI หรือ Catheter Associated Urinary Tract Infection คือการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะที่เกิดจากการคาสายสวนปัสสาวะซึ่งเป็นหัตถการที่พบบ่อยในผู้ป่วยหลายกลุ่มค่ะ HAI เหล่านี้เป็นความท้าทายที่สำคัญในการดูแลผู้ป่วยและส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโดยตรงทั้งยังอาจทำให้ผู้ป่วยต้องอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานานขึ้นมีค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูงขึ้นและในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดการติดเชื้อเหล่านี้อาจจะส่งผลให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยแล้วนะคะว่าอะไรคือสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิด HAI เหล่านี้การเกิด HAI จากการคาสายสวนต่างๆไม่ได้มีแค่เพียงสาเหตุเดียวค่ะแต่เป็นผลจากปฏิสัมพันธ์ของ3ปัจจัยได้แก่ผู้ป่วยเชื้อโรคและสิ่งแวดล้อมค่ะมาดูที่ปัจจัยแรกกันนะคะปัจจัยจากผู้ป่วยหรือ host เมื่อผู้ป่วยเจ็บป่วยร่างกายก็จะอ่อนแอลงภูมิคุ้มกันที่เคยแข็งแรงก็อาจลดต่ำลงทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นต่อมาคือปัจจัยจากเชื้อโรคหรือ pathogen ในโรงพยาบาลเราต้องเผชิญกับเชื้อโรคหลากหลายชนิดรวมถึงเชื้อดื้อยาที่มีความสามารถในการปรับตัวและอยู่รอดสูงทำให้การรักษายากขึ้นและเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลให้เกิด HAI ในโรงพยาบาลค่ะ
ปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมหรือ environment ที่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนการดูแลผู้ป่วยของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ต้องสอดใส่เข้าสู่ร่างกายและค้างไว้เป็นเวลานาน เช่นสายสวนต่างๆที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่ รวมถึงกระบวนการดูแลอุปกรณ์เหล่านี้หากไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ก็อาจเป็นช่องทางที่ทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายผู้ป่วยด้วยมือของเราได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้บทที่ 1 ตอนที่ 1 เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่ารอช้าไปต่อเนื้อหาตอนที่ 2 การวินิจฉัย HAI กันเลยดีกว่าค่ะ